วัสดีค่ะทุกคนวันนี้มาเอาใจสายหวานกันอีกแล้วค่ะพามาหาของกินอร่อยๆแถวตลาดพลูซึ่งเป็นที่รู้กันดีอยู่แล้วว่าตลาดพลูนั้นของกินเยอะมากร้านนี้น้ำแข็งใสตลาดพลูร้านไอศกรีมชื่อดังย่านฝั่งทนบริเวณริมทางรถไฟใครมาเยือนถิ่นตลาดพลูแล้วไม่มากินถือว่าพลาดมากตำนานที่มีชื่อเสียงมากกว่า45ปีพื้นที่ขนาดกระทัดรัดและที่สำคัญคนเยอะมากๆค่ะบางวันต้องต่อคิวรอกันเลยทีเดียวซึ่งเมนูยอดฮิตคือหนีไม่พ้นเมนูไอศกรีมไข่แข็งเยิ้มๆเมนูนี้ต้นตำรับของที่นี่เลยจ้าเมนูแรกสตรอเบอรี่โยเกิร์ตเมนูนี้ก็เป็นอีกเมนูหนึ่งที่นิยมกันค่ะประกอบด้วยโยเกิร์ตสตรอเบอรี่ลูกโตๆฉ่ำๆราดด้วยนมข้นจุกๆแบบไม่เกรงใจใครรสชาติเปรี้ยวหวานลงตัวแนะนำให้มาทาน 2-3 คนนะคะเพราะมันหวานจริงจังมากกินตอนอากาศร้อนๆคือสดชื่นจริงเป็นเมนูที่คลายร้อนได้ดีเลยทีเดียวค่ะเมนูต่อไปค่ะไอติมไข่เค็มแข็งเมนูตำนานของแท้ทางร้านจะตอกไข่ลงไปในเนื้อไอศกรีมแบบสดๆและคลุกเคล้าให้เข้าเนื้อโปะด้วยไข่แดงที่มีทั้งแบบสดและไข่เค็มแข็งทางนี้จัดมาเลย2แบบได้รสชาติหวานมันนัวไข่แข็งในไอศกรีมเย็นๆกินเข้ากันอร่อยมากๆเมนูสุดท้ายที่เราจัดเต็มกันอีกเช่นเคยนะคะลาวาระเบิดไข่เมนูไอศกรีมที่ถ้วยใหญ่เบ้อเริ่มด้านล่างเป็นขนมปังตามด้วยช็อกโกแลตปั่นเข้มข้นต่อด้วยโอริโอเป็นชิ้นๆโรยด้วยผงไมโลแบบจัดหนักส่วนด้านบนท็อปด้วยไอศกรีมไข่แข็งลูกโตเวลาละลายเขาจะเยิ้มไหลเป็นลาวาเลยจ้าร้านนี้น้ำแข็งใสร้านไอศกรีมในตำนานที่แท้ทรูยกให้เป็นอีกหนึ่งร้านไอศกรีมไข่แข็งที่1ในใจค่ะมีเมนูให้เลือกหลากหลายจัดเต็มแบบไม่ห่วงเครื่องแถมราคายังเป็นมิตรอีกด้วยนะหน้าร้อนแบบนี้ใครที่กำลังหาอะไรสดชื่นแนะนำร้านนี้เลยค่ะรับรองไม่ผิดหวังแน่นอนร้านนี้น้ำแข็งใสตลาดพลูเปิดทุกวันเวลา 4 โมงเย็นถึงตี 2เลยค่ะ